พี่จะรักหนูเหมือนเดิมไหมจ๊ะหนูก็อยากรู้แบบนั้นจ้าจ้าก็ยังรอพี่ได้เสมอถึงแม้ว่าพี่ยังจะทำงานตัวเองอยู่จนชู้ชีวิตจนสำเร็จแต่หนูก็ยังรอพี่อยู่เสมอยังรอพี่กลับมาจ้ะ